사실은 이 행사가 저희가 법인 설립할 때부터 기획이 되어 있었습니다. 우리가 태국에서 사업을 한다면 우리 인플루언서들과 소통을 하는 사업을 할 거면 이런 행사는 필요하겠다. 그런 생각으로 이번 행사를 진행을 했고요. 좀 다양하게 이번 행사에서는 조금 다양하게 저희 비즈니스 모델을 설명을 드렸는데 앞으로 조금 협업을 계속 진행을 하다 보면은 저희 머스트유가 이제 단순히 이제 제품만 소개해주는 회사가 아니라 이제 MCN 회사로도 거듭날 수 있지 않을까 생각합니다. 저희 머스트유는 단순한 유통회사가 아니에요. 일반 다른 한국 브랜드들이 지금 태국 내 유통을 많이 하고 있는데 저희는 단순히 화장품만 파는 회사가 아니고 한국 내에 올리브영 1위를 하는 좋은 제품을 직접 저희가 소싱을 하고 직접 태국까지 저희가 통관도 하고 운송까지 저희가 다 전담을 하고 있습니다. 거기서만 끝나면 저희 머스트유는 일반 다른 회사 다를 게 없는데요. 근데 저희는 한국식 마케팅과 인플루언서 마케팅, 라이브 커머스를 통한 판매를 진행하고 있습니다. 그래서 이번 행사가 기획이 된 것 같아요. 그냥 단순히 우리가 오픈했습니다의 이야기는 아니고요. 인플루언서들과 관계 형성을 위하여 이번에 좀 여러 인플루언서 분들과 행사를 진행했고요. 이번 행사를 통해서 저희가 마케팅적으로 활용할 수 있는 부분은 여러 가지가 있는데요. 우선 첫 번째로 이번 행사에 참여했던 인플루언서 분들을 대상으로 이제 공동 구매를 진행한다거나 아니면 라이브 커머스를 진행할 수 있는 방법도 있고요. 이제 두 번째로 저희가 K뷰티 브랜드를 총 4개를 들고 왔어요. 소내추럴, 아로셀, 스킨알엑스랩, 디어스파. 제품별로 이제 장단점이 다 다른데 인플루언서 분들도 마찬가지실 거예요. 색조, 그리고 스킨케어, 그리고 다른 카테고리가 있을 수도 있겠지만 본인들이 컨텐츠를 올리는 주력 카테고리 제품들이 있을 거고 그에 맞는 제품을 선택해서 맞는 브랜드 제품을 선택을 해서 판매를 진행을 하실 수가 있어요. 그래서 이 판매를 통해서 본인들의 수익도 갖고 가실 수도 있고 이제 저희 쪽에서는 마케팅 그리고 매출도 책임져 줄 수 있고요.ตัวมัสยูแกนโอเพนนิ่งอะค่ะในระหว่างที่เตรียมเนาะกระบวนการนะตรงเนี้ยค่ะก็จะเป็นการร่วมมือกันระหว่างทางทีมไทยแล้วก็ทีมเกาหลีเลยทีมไทยเนี่ยจะมีการวางแผนวางคอนเซปต์อะไรต่างๆมาให้เรียบร้อยแล้วทีนี้ก็จะให้ทางเกาหลีอะค่ะช่วยแอปพูฟเนาะว่าตรงนี้โอเคไหมมีอะไรที่ต้องแก้ไหมหรือเขามีรีเควสอะไรไหมเราก็จะสื่อสารกันได้อย่างเงี้ยค่ะตอนแรกเราก็คิดเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยเราจะใช้ออร์แกไนเซอร์ข้างนอกดีไหมในการจัดงานอะไรแบบเนี้ยค่ะแต่สุดท้ายแล้วด้วยความที่เราอยากจะแสดงศักยภาพให้ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ที่ไทยหรือแบรนด์เกาหลีอย่างเงี้ยค่ะได้เห็นว่าถ้าคุณมาทำมาร์เก็ตติ้งร่วมกับทางเราสามารถที่จะจัดอีเวนต์ให้แบรนด์ของคุณได้เช่นเดียวกันในส่วนของเพียก็จะทำในเรื่องของการดีไซน์ออกแบบกราฟิกทั้งหมดของทุกส่วนภายในงานก็คือจะออกแบบทั้งแบ็คดรอปข้างนอกแล้วก็แบ็คดรอปในส่วนที่เป็นโฟโต้บูธหรือพวกดีเทลรายละเอียดสินค้าต่างๆมีตัวที่เป็นเวลคัมการ์ดที่ส่งให้อินฟลูเอนเซอร์แล้วก็ตัวถุงช้อปปิ้งแบ็คของมัสยูสำหรับพี่มันยากตรงที่ว่าตัวเราไม่เคยทำงานที่เป็นสเกลที่เป็นสเกลใหญ่ที่เป็นแบบว่าแบ็คดรอปต้องปริ้นออกมาตั้งโชว์อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องระวังในเรื่องของสีหรือดีไซน์หรือพวกรายละเอียดความคมชัดของงานนี้ค่อนข้างเยอะอันนี้ทำตัวเวลคัมการ์ดมอกอัพเล่นให้น้องดูว่าพรมสีแดงพรมสีชมพูมันจะเป็นยังไงเหมือนเลยเนี่ยเหมือนงานเอามอไซค์มาจอดเน้นพี่นั่งเร็วแต่ผมคุณลูกค้าเอาตรงไหนคะครับแล้วมันทำช่างขอสวัสดิ์เอาค่ะแล้วคงตายแล้วเนี่ยครับอันนี้ค่ะเอาส่งเลยครับสกินเฮดแล้วอะไรครับกูไม่เอาพันผ้ากันจะได้เช็คสีเป้าเดียวแล้วก็ต้องดูแลในเรื่องของทำให้ภาพรวม
อาร์ตเวิร์กทุกอย่างมูทโทนของงานอย่างเงี้ยมันออกมาไปในเวย์เดียวกันในทิศทางเดียวกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนที่จัดเตรียมงานก็มีการวางแผนว่าเราจะจัดดอกไม้ตรงส่วนไหนบ้าง แล้วก็เลือกธีมสีดอกไม้ที่เราจะใช้ภายในงาน พอดีมีประสบการณ์ในการจัดดอกไม้มาบ้างนิดหน่อยก็เลยรับหน้าที่นี้ดูแลเรื่องการจัดตกแต่งดอกไม้ภายในงานค่ะ ก็ยากอยู่ค่ะ แต่ว่าพอมีประสบการณ์บ้างก็เลยคิดว่าน่าจะทำได้ แต่ว่าก็รู้สึกกดดันบ้างนิดหน่อย แต่ว่ามันก็ทำออกมาได้ ถือว่าน่าพอใจค่ะ การดีลสถานที่อ่ะตรงนี้อ่ะตอนแรกอ่ะเราไปหากันแบบว่าไปหาสถานที่กันแบบว่าหลายที่มากแบบว่าตั้งแต่อยู่แถวบริษัทไปจนถึงแบบว่าอยู่แบบพหลมันไกลจากอโศกมากวันนั้นแบบต้องไปดูกันประมาณแบบ 3-4 ที่อะไรอย่างเงี้ยย้ายโต๊ะตรงนั้นย้ายโต๊ะอันนี้มาไว้ตรงนี้ย้ายโต๊ะอันนี้มาไว้ตรงนี้ก็ได้ 39อ่ะไม่240เลย335 นี่โคตรจึ้งแล้วตรงเนี้ยได้เลยอันเนี้ยไฮไลท์ ถ้าเปิดประตูอ่ะพี่ทำรู้ไหมเนี่ยเหมือน แต่ว่าสุดท้ายอ่ะสถานที่ตรงนั้นอ่ะเราไม่ได้เลือกเพราะว่าพอเราเอามาคุยกับทีมแล้วอะไรอย่างเงี้ยเมเนเจอร์เขาก็รู้สึกว่ามันไม่โอเคต้องแบบว่านอกจากที่เราจะต้องเสียค่าสถานที่แล้วอ่ะมันจะมีค่าอื่นๆเนี่ยตามมาอีกซึ่งสุดท้ายอ่ะเราก็ต้องหาสถานที่ใหม่ซึ่งสถานที่สุดท้ายที่เราเลือกก็คือจะเป็นสถานที่ที่เราใช้ในการจัดงานเลยแต่ว่าการคุยหรือว่าพวกข้อมูลต่างๆอะไรอย่างเงี้ยทางพี่จองอึนอ่ะจะเป็นคนคุยซะมากกว่าแต่ว่าหนูอ่ะจะเป็นคนที่แบบว่าคอยตบแบบพวกรายละเอียดยิบย่อยแต่หลักๆก็คือพี่จองอึนอ่ะจะเป็นคนดีลกับสถานที่มากกว่าหนู การดีลสถานที่ก็ค่อนข้างมีปัญหาที่เยอะในระดับหนึ่งเพราะว่าสถานที่มีพื้นที่จำกัดมากอย่างเช่นพวกการจัดตกแต่งภายในแล้วก็ภายนอกอีกหนึ่งสิ่งที่นับว่าเป็นสิ่งที่ท้าทายก็คือเราต้องพยายามหาสถานที่ที่เขาเข้ากับธีมของเราแล้วก็ต้องเป็นสถานที่ที่สามารถหาพวกอาหารหรือว่าเราสามารถรีเควสอาหารไปให้เขาทำให้เราได้ ถ้าเราอยากได้แบบนี้เขาสามารถทำให้เราได้ไหมถ้าเขาทำได้เราก็จะเลือกสถานที่นั้น ถ้าเกิดว่าเป็นงานที่เดีลกับเวนเดอร์อ่ะส่วนใหญ่มันก็มีในพาร์ทของส่วนที่เราผลิตกันเองได้หมายถึงว่าทำกันเองได้ใช่ไหมกับในส่วนของที่เป็นที่เราต้องแบบไม่สามารถผลิตเองได้เราก็จะแบบว่าต้องติดต่อหาเวนเดอร์อะไรเงี้ยที่เขาสามารถผลิตงานให้เราได้การหาเวนเดอร์อ่ะเราก็ต้องเลือกเวนเดอร์ที่เขาแบบว่ามีความน่าเชื่อถือเหมือนดูก่อนอะไรเงี้ยว่าเขาเคยทำงานแบบนี้นะเขาเคยรับงานแบบนี้มาแต่ว่ามันก็จะมีบางเวนเดอร์ที่แบบว่าเราไม่สามารถที่จะให้เขาว่าผลิตของมาให้เราดูก่อนได้เช่นอย่างตัวแบ็คดรอปสีขาวที่อยู่ในงานมันจะต้องพูฟกันแบบหน้างานเลยเพราะว่าเขาจะต้องมาติดตั้งแล้วก็เซตอัพให้เราในวันงานเลย อุ้ยสวยอยู่นะไม่แย่ไม่แย่ไป อย่าให้เห็นเล่นนะ สำหรับการจัดหาอินฟูก็เป็นเรื่องที่ท้าทายมากค่ะเพราะว่าเราต้องหาอินฟูทั้งหมด25คนในเวลาที่เหลือน้อยแล้วก็กระชั้นชิดซึ่งประมาณ1อาทิตย์ค่ะเราก็จะเริ่มงานแล้วตอนแรกก็คิดว่าน่าจะไม่ทันเพราะว่าจำนวนอินฟูค่อนข้างเยอะมากไหนจะติดต่อไหนจะต้องพูดคุยอีกแต่สุดท้ายเราก็ทำได้ก็ค่อนข้างที่จะภูมิใจที่เราสามารถคัดอินฟูได้คนวันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่1นะคะเดือน7ด้วยความที่งานแฮงซาเราใกล้จะเริ่มขึ้นแล้วในอีก2วันข้างหน้าไม่นับรวมเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้
แล้วก็ออฟฟิศก็จะรกๆหน่อยนะคะพนักงานเราก็สู้ตายมากก็คือไม่กลับบ้านกับช่องกัน ล่าสุดเราไม่กลับบ้านกันแล้วนะคะ เราจะนอนที่ออฟฟิศกันค่ะ รักงานนี่ผ้าห่มก็มีผ้าห่มก็มีจริงนะ ในส่วนพาร์ทของการเตรียมงานของไมค์เนี่ยก็จะเป็นช่วยซัพพอร์ตทุกคนแบบว่าก็จะคอยดูว่าทุกคนมีอะไรให้ช่วยเหลือไหมคือเอาจริงๆก็แบบไม่ได้มีหน้าที่หลักเป็นพิเศษแต่ว่าก็จะมีช่วยของในพาร์ทของซอนมีที่แบบว่าสั่งของอะไรเงี้ยจะมีในพาร์ทของจัดของตกแต่งพวกดอกไม้อะไรเงี้ยอันนี้ก็คือช่วยเป็นกำลังใจให้ทุกคนเพราะว่าเทสการจัดดอกไม้ไม่ได้เลยสามารถตกแต่งลิฟต์ด้วยได้ปะเผื่ออะไรเผื่ออินฟูมาถ่ายแต่ขึ้นลงจนลิฟต์เขาพังเลยนะเปิดใจลูกอ่ะ피치님이 밑에 고민을 얘기하고 있어요. 이렇게 하는지 아니면 좀 풍성해 보이는 게 낫지 않아요? 많아 보이는 게? เขาบอกว่าทำให้มันดูเต็มๆก็น่าจะสวยกว่าหรือเปล่าก็แบบนี้그러면 이걸로 오케이 เป็นลังๆไหมพี่น้ำ มันเดี๋ยวมันจะมีข้างล่างอีกไปง่ายๆ หน้าที่ช่วงเตรียมงานจริงๆอ่ะก็คือทำพวกวิดีโอที่เป็น presentation ของบริษัทแล้วก็แบบเป็นการหาพวกเพลงที่เป็นแบบแบ็กกราวด์ในจังหวะที่แบบอีเวนต์มันโล่งๆว่างๆที่แบบไม่มีเสียงอะไรก็จะเป็นคนหาเพลงแบ็กกราวด์ตรงนั้นหน้าที่ตรงนั้นอ่ะมันก็จะเป็นแบบพาร์ทเล็กมากๆในส่วนการเตรียมงานทั้งหมดก็เลยกลายเป็นคนที่แบบคอยวิ่งซัพพอร์ตคนอื่นมากกว่าด้วยการใช้แรงงานก็ยกของบ้างช่วยประกอบกล่องต่างๆอะไรพวกนี้มากกว่าเราก็เลยทำเห็นนะเห็นนะตรงกลางตรงปะ นี่พี่เปตอง ตรง กี้จะดูโดยภาพรวมเป็นหลักอะค่ะแล้วก็จะต้องประสานงานระหว่างทางทีมเกาหลีแล้วก็ทีมไทยเนาะไปวางไว้ข้างนอกไหมออกไปไว้ข้างนอกว่าให้ไปเดี๋ยวแต่มันไม่สวยอย่างนี้แต่ข้างนอกมันก็มีตรงโต๊ะเก้าอี้นะหมายว่าไซส์มันใหญ่ก็คือจริงๆหนูอ่ะจะเป็นคนที่แบบว่าวางแผนแบบว่าทุกอย่างเลยคอนเซปต์หรือว่าการแบบตกแต่งแต่ว่าจริงๆก็คือทำกับพี่จองอึนรู้สึกว่าทำไปเยอะมากแต่แบบจำไม่ได้เลยว่าแบบรายละเอียดมันแบบว่าเป็นประมาณไหนวะพี่บอกว่าอย่าใส่เยอะนะแต่นี่คือของพี่พีนี่คือของหนูอันนี้คือของไม่เยอะก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ไม่เยอะเลย หน้าที่หลักๆส่วนใหญ่ก็จะรับผิดชอบในการดูแลภายในงานอย่างเช่นการรันงานดูแลอินฟูแล้วก็รวมไปถึงจุดที่ลงทะเบียนแล้วก็มีในส่วนของเรื่องอาหารด้วยก็จะเป็นดูแลควบคุมแบบในส่วนของหน้าเวทีก็จะมีช่วงที่คุณหยองชานขึ้นไปพูดกับ MC ก็จะมีสไลด์แบบเปิดหน้าเว็บสไลด์ของเมคอัพอาร์ติสต์ให้อินฟูดูก็รับหน้าที่ตรงนั้นเป็นส่วนใหญ่แล้วก็จะมีหน้าที่เล็กๆน้อยๆอย่างเช่นแบบว่าต้อนรับอินฟูด้วยเวลาเดินเข้ามาหรือว่าดูภาพรวมงานว่าแบบว่าใครต้องการอะไรเพิ่มเติมตรงไหนไหมจริงๆหลักๆคือไม่ได้มีหน้าที่แบบว่าให้ทำแบบว่าโดยตรงแต่ว่าก็จะเป็นฝ่ายซัพพอร์ตช่วยน้องๆช่วยเพื่อนๆจากการเหลือขาดยังไงเราก็เข้าไปช่วยเหลือในส่วนนั้นค่ะก็จะประจำอยู่ในส่วนของโฟโต้บูธช่วยอินฟลูเอนเซอร์ในการถ่ายรูปตรงโฟโต้บูธ
ตรงทางเข้างานค่ะ ในส่วนของหน้างานก็จะเป็นในเรื่องของการถ่ายทำเนอะในเรื่องของการถ่ายภาพนิ่งแล้วก็ถ่ายช่วยน้องเป้ถ่ายวิดีโอเนาะอันเนี้ยก็คือเราผิดพลาดอย่างหนึ่งตรงที่ตัวฝ่ายโปรดักชันเนี่ยเราไม่ได้ไปดูสถานที่หน้างานก่อนตอนมันเลือกสถานที่เนาะมันทำให้เกิดอุปสรรคในการถ่ายทำในเรื่องของสถานที่นิดนึงมันก็เลยทำให้ถ่ายออกมายากนิดนึงวันหลังก็ต้องไปดูสถานที่ด้วย หน้าที่ในงานก็จะเป็นตากล้องที่ถ่ายวิดีโอเป็นหลักแล้วก็แบบช่วยอินฟูถ่ายรูปนิดๆหน่อยๆแต่อินฟูน่ารักครับ ครับ พูดแล้วดูไม่ดีเลย ช่วงที่เตรียมอีเวนต์ช่วงที่แบบจัดดอกไม้จัดของจัดต่างๆก็จะเป็นคนยกของขึ้นไปขึ้นมาซึ่งตรงเนี้ยจะไม่มีฟุตเทจเพราะว่าคนถ่ายหลักเป็นเรา จบงานแล้วครับทุกคน ทุกคนทำได้แบบเต็มที่กว่าที่เราแบบคิดไปมากตอนแรกรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทุกคนแบบไหวไหมหรือว่าตัวเองจะไหวไหมพองานมันจบจริงๆหรืองานมันเสร็จจริงๆอะทุกอย่างมันแบบดีแบบดีมากๆอินฟุกก็แบบรู้สึกว่าชอบกับงานที่เราจัดมากๆก็แบบฟีลกู๊ดมากๆเลยอยากขอบคุณทุกคนที่แบบว่าช่วยให้งานมันออกมาแบบดีแบบนี้ต้องขอบคุณทั้งแบบว่าทั้งทีมคนไทยแล้วก็ทั้งทีมเกาหลีที่แบบเขามาช่วยเราด้วยพอมาถึงจุดที่จบงานแล้วก็รู้สึกว่าเราก็ทำได้ดีในระดับหนึ่งนะที่เราทำมาเราก็ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกภูมิใจกับงานที่ออกมาภาพรวมมูดของงานแล้วก็รวมถึงสิ่งต่างๆภายในงานมันออกมาดี ก็อยากจะขอบคุณทุกคนในทีมที่ให้ความร่วมมือแล้วก็ช่วยเหลือกันทำให้งานตัวนี้ออกมาได้ดีเอาจริงๆรู้สึกว่างานอะมูดออกมาค่อนข้างดีถือว่าแบบทำได้ดีมากๆสำหรับทีมเล็กๆของเรา1ทีมทุกคนเก่งมากที่เข็นงานนี้ออกมาจนจบแล้วมันแบบไม่จบที่เป็นแบบแบดเอนด์อะมันจบแบบแฮปปี้เอนดิ้งก็ขอบคุณทีมงานทุกคนขอบคุณแบบทั้งทีมเราที่เป็นคนไทยแล้วก็ทีมที่เป็นทีมเกาหลีด้วยรวมถึงอินฟูทุกคนที่มาในงานก็ทุกคนก็ตั้งใจในการมาในงานแกรนด์โอเพนนิ่งของเราก็ขอบคุณทุกคนครับก็อันนี้เป็นการจัดอีเวนต์ครั้งแรกเลยอยากขอบคุณทีมมาซิลทุกคนค่ะเพราะว่าทุกคนตั้งใจกับงานครั้งนี้มากทุกคนพยายามเพื่อให้งานออกมาดีกลับบ้านกันแบบดึกมากๆมีทีมเกาหลีมาช่วยด้วยก็อยากจะขอบคุณเพราะว่าถ้าไม่มีพวกเขาก็อาจจะไม่สามารถทำงานในบางส่วนได้ขอบคุณค่ะก็อยากขอบคุณทีมงานมัสยูทุกคนที่ช่วยกันทำงานหนักมากให้งานนี้แบบผ่านไปได้ด้วยดีขอบคุณทุกคนค่ะขอบคุณทุกคนในทีมที่ทำงานหนักแล้วก็มีในส่วนของทีมเกาหลีที่มาช่วยถ่ายเนื้ออันเนี้ยเรารู้สึกว่าคือถ้าเป็นพีกับเป้วิ่งอะ2คนทั้งงานไม่ไหวแน่ๆอันเนี้ยโชคดีมากที่มีทีมเกาหลีคอยซัพพอร์ตเราก็คือเขาอะขนอุปกรณ์จากเกาหลีเลยเพื่อมาช่วยเราในการถ่ายทำแล้วก็ในการเซตติ้งหรือแบบว่าเก็บภาพอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าชอบงานกันหรือเปล่าแต่ว่าพยายามทำให้เต็มที่ที่ดีสุดแล้วขอบคุณนะคะก็รู้สึกว่างานนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นงานแรกของมาสจูแต่ว่าทีมงานทุกคนทำได้ออกมาได้ดีเลยอยากจะขอบคุณทางทีมเกาหลีด้วยที่เข้ามาช่วยเหลือทางทีมมัสยูเนี่ยค่ะเพราะว่าแน่นอนว่ามันเป็นงานแรกมันแล้วก็เราไม่เคยแบบว่าจัดอะไรแบบนี้มาก่อนก็อาจจะมีจุดที่เราแบบว่ามองข้ามไปแต่ว่าทางทีมเกาหลีก็จะคอยเก็บดีเทลให้เราเนี่ยค่ะซึ่งตรงนี้แบบขอบคุณมากเลย 그리고 생각보다 성공적으로 마쳤던 것 같습니다. 첫 행사임에도 불구하고 많은 분들이 와주셨고 그리고 저희가 하려고 하는 방향에 대해서 인플루언서 분들이 많은 긍정적인 부분을 어필을 해주셨기 때문에 저희 앞으로도 더 많은 행사를 기획하고 진행할 예정이고 저희 뭐 지금은 4개 브랜드 정도만 운영을 하고 있는데 더 많은 뭐 색조나 아니면 뭐 의료기기 이렇게까지 저희는 확장해 나갈 예정이니까요. 앞으로 저희 어떻게 잘 하는지 지켜봐 주시면 감사하겠습니다. 감사합니다. 이런 다양한 방식으로 활용을 하려고 할 예정이고요. 그 해당 인플루언서들이 컨텐츠를 만들게 된다고 하면은 그 컨텐츠를 저희가 2차 활용하여서
인스타그램이나 페이스북 그리고 틱톡샵에 이제 광고 소재로 활용할 수도 있고 네 감사합니다. อาจจะมีทั้งแบรนด์ไทยแล้วก็แบรนด์เกาหลีใช่ไหมคะที่อาจจะเข้ามาดูคลิปเบื้องหลังตัว Must You Can Opening ในครั้งนี้ใช่ไหมคะกี้ก็อยากจะฝากแบรนด์เป็นแบรนด์ไทยก่อนเลยละกันที่สนใจอยากจะไปตีตลาดที่เกาหลีแต่ว่าไม่รู้จะเริ่มต้นมาร์เก็ตติ้งยังไงทางเรานะคะก็จะมีบริการที่คอยช่วยเหลือในด้านของการดำเนินการมาร์เก็ตติ้งในเกาหลีอย่างเงี้ยค่ะอาจจะมาคุยเรื่องคอนดิชันกันอย่างนี้ได้ค่ะเพราะว่าในบริษัทมัดยูเราเองก็มีล่ามด้วยใช่ไหมคะก็สามารถที่จะสื่อสารได้โดยตรงกับทีมเกาหลีเลย혹시 모르니까 한국 브랜드사 이 통영상을 보낸 다음에 저희도 태국에서 마케팅하고 싶은데 어떻게 할 건지 그런 고민이 있으시면 언제든지 우리를 연락해 주시기 바랍니다. 안녕.